วัสดีค่ะก็กลับมาเพจเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะวันนี้เอาสูตรง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะสำหรับคนที่อยากสร้างรายได้เสริมนะคะกับเค้กฝอยทองนะคะสูตรนะคะหม้ออบลมร้อนใครมีหม้ออบลมร้อนสามารถทำสูตรนี้ได้เลยนะคะและที่สำคัญทำไม่ยากเลยนะคะส่วนผสมมีไม่เยอะนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนแรกนะคะเราจะตีไข่แดงก่อนนะคะจำนวน5ฟองค่ะกับน้ำตาลทรายละเอียดนะคะ80 กรัมหรือนะคะน้ำตาลทรายหยาบก็ได้นะคะ80 กรัมแล้วใส่เกลือลงไปค่ะอีก1/2 ช้อนชาตามด้วยนมโรงเรียนนั่นเองค่ะค่อยๆตีและตามด้วยน้ำมันมะกอกนะคะหรือใครมีน้ำมันอื่นอย่างอื่นก็ได้นะคะแต่น้ำมันมะกอกจะดีสุดนะคะดีต่อสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็แป้งเค้กค่ะร่อนแป้งเค้กลงไปเลยนะคะตามด้วยผงฟูค่ะร่อนลงไปทั้งหมดเลยนะคะหลังจากร่อนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเราใช้นะคะตะกร้อมือนะคะคนอีกรอบหนึ่งไปทางเดียวกันค่ะค่อยๆคนค่ะคนนะคะจนไม่เป็นเม็ดเลยนะคะแล้วพักส่วนนี้ทิ้งไว้นะคะใครจะใส่วานิลลาในส่วนนี้ก็ได้นะคะหลังจากนั้นจะใช้ไข่ขาวอีก5 ฟองนะคะตามด้วยน้ำมะนาวค่ะตีพร้อมกับน้ำตาลทรายอีก80 กรัมนะคะตีนะคะจนตั้งยอดอ่อนๆในลักษณะอย่างนี้แล้วตีตัดอากาศอีกนิดนึงนะคะหลังจากนั้นเอาส่วนผสมไข่ขาวและแบ่งส่วนผสมไข่ขาวนะคะเป็น3 รอบนะคะไปใส่ในส่วนผสมของไข่แดงคนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะคนช้าๆนะคะในส่วนนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะไปคลุกพิมพ์นะคะในส่วนของฝอยทองทิ้งไว้นะคะต้องผูกพิมพ์ทิ้งไว้ในลักษณะนี้ซึ่งเราจะใช้ถ้วยข้าวข้นนั่นเองค่ะหลังจากนั้นเอาเค้กตัวเนื้อเค้กนะคะลงไปค่ะค่อยๆใส่นะคะให้เต็มเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะไปอบรองน้ำนะคะ185 องศานะคะกับหม้ออบความร้อนเป็นเวลา20 นาทีนะคะไม่ต้องเปิดฝาดูเลยนะคะ20 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหกค่ะเค้กแค่นี้เราจะได้เค้กฝอยทองนะคะพร้อมขายกันแล้วนะคะแนะนำนะคะขั้นต่ำชิ้นละ15-20 บาทค่ะ